ตามปกติแล้วถ้าเราใช้งานตัว Bevel เนี่ยครับมันจะโค้งมนมันจะโค้งมนได้ปกติใช่ไหมครับถูกได้อย่างถูกต้องแต่เมื่อเราใช้งานทำงานไปนานๆเนี่ยมันจะบางครั้งมันมีความผิดปกติอย่างเช่นตัวนี้ครับไปที่ Object Mode Edit Mode เดี๋ยวผมจะมาทำตัวนี้ให้ดูนะครับว่ามันผิดปกติยังไงกด All แล้วคลิกเลือกทั้งหมดนะครับ All Shift อ่าทีละด้านก็ได้ครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยเราดึงเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะไม่โค้งมนตามปกติเห็นไหมครับมันจะไปแค่ฝั่งเดียวอันนี้ก็เหมือนกันมันก็จะไปด้านเดียวก็คือเนี่ยให้มาดูตรงนี้นะครับตามเมาส์เนี่ยที่สเกล x y z ก็คือ1หมดเลยตามปกติให้ transform สเกลยังไงมันก็แก้ไม่หายนะครับต้องใช้วิธีนี้ครับก็เข้าโปรแกรมมาที่ Edit Mode แล้วก็กด A เลือกทั้งหมดมาที่เมนู Made Clean Up Merge by Distance นะครับก็คืออันนี้คือมันเกิดทำงานเป็นนานมันเกิดจุดที่ทับซ้อนกันแล้วไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติอะครับก็กดไปคราวนี้จะมาลองอีกครั้งหนึ่งกดอเลือกทั้งหมดนี่นะครับตัวเลือก Bevel เครื่องมือแล้วดึงใช้งานได้แล้วครับเนี่ยครับก็โค้งเรียบร้อยเข้า Object Mode เพื่อดู